สวัสดีค่ะปลายปี 2568 เนี่ยเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่หาดใหญ่ที่บอกเลยว่ารุนแรงแบบที่ไม่เคยมีใครเจอมาก่อนเลยนะคะหลายคนถึงกับพูดว่านี่คือครั้งที่หนักที่สุดในประวัติศาสตร์ของเมืองเลยทีเดียวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมครั้งนี้ถึงเอาไม่อยู่วันนี้เราจะมาเจาะลึกเจาะบทเรียนจากเหตุการณ์นี้ไปพร้อมๆกันค่ะคือเพื่อให้เห็นภาพความรุนแรงนะคะทางการเขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าฝน300ปีค่ะแต่เดี๋ยวก่อนนะคะคำว่าฝน300ปีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาเก็บสถิติมา300ปีนะแต่มันเป็นศัพท์ทางเทคนิคค่ะที่เอาไว้อธิบายว่าฝนที่ตกหนักขนาดนี้เนี่ยโอกาสที่จะเกิดขึ้นมันน้อยมากๆน้อยแค่ไหนน่ะหรอคะก็คือในทางสถิติแล้วมันมีโอกาสเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวในรอบ300ปีหรือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ในแต่ละปีก็แค่ 0.33% เท่านั้นเองโหน้อยมากๆเลยใช่ไหมคะก็นั่นนะสิคะคำถามใหญ่ที่ทุกคนคาใจเลยก็คือหาดใหญ่นี่ก็เจอน้ำท่วมมาบ่อยๆไม่ใช่หรอแต่ทำไมครั้งนี้มันถึงหนักหนาสาหัสขนาดนี้ทำไมถึงควบคุมได้มันมีอะไรที่ต่างออกไปต้องบอกว่ามันมีหลายปัจจัยซ้อนกันอยู่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆคลี่ดูกันไปทีละเรื่องเลยโอเคค่ะก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาเริ่มกันที่ภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงกันก่อนเพื่อให้เห็นภาพตรงกันว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันหนักหนาสาหัสขนาดไหนคือน้ำมันมาเร็วมากค่ะมันเปลี่ยนเมืองหาดใหญ่ทั้งเมืองให้จมอยู่ใต้น้ำในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองลองนึกภาพตามนะคะพื้นที่เศรษฐกิจใจกลางเมืองเลยอย่างแถวตลาดพลาซ่าถนนกิมยงน้ำสูงท่วมมิดหัวเลยนะ 2-3 เมตรถนนใหญ่ๆที่เคยมีรถวิ่งกลายเป็นแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวกรากน่ากลัวมากแล้วที่พีคที่สุดคืออะไรทราบไหมคะปริมาณฝนที่ตกลงมาสะสมแค่3วันสูงถึง630มิลลิเมตรคือมันทบทุกสถิติที่เคยมีมาเลยค่ะทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูว่าอะไรที่ทำให้ครั้งนี้มันพิเศษกว่าครั้งอื่นๆเนี่ยเราต้องย้อนกลับมาดูพื้นฐานกันก่อนนั่นก็คือลักษณะทางภูมิศาสตร์ของหาดใหญ่เองซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เมืองนี้เสี่ยงต่อน้ำท่วมมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะหัวใจของเรื่องนี้เลยนะคะก็คือลักษณะภูมิประเทศของหาดใหญ่ที่เขามักจะเรียกกันติดปากว่าเป็นเมืองในแอ่งกระทะค่ะลองนึกภาพตามง่ายๆเลยนะคะตัวเมืองหาดใหญ่เนี่ยก็เหมือนกับก้นกระทะเป็นที่ราบลุ่มต่ำๆแล้วก็ถูกล้อมรอบด้วยภูเขาเดินเขาอย่างเขาคอหงซึ่งแน่นอนว่าตามหลักธรรมชาติเลยพอน้ำมันมาจากที่สูงมันก็ต้องไหลลงสู่ที่ต่ำซึ่งก็คือตัวเมืองหาดใหญ่นั่นเองพอเป็นแบบนี้เส้นทางการไหลของน้ำมันก็เลยเป็นอย่างนี้ค่ะคือพอฝนตกลงมาบนภูเขารอบๆไม่ว่าจะจากเขาคอหงจากสะเดาหรือจากนาหม่อมน้ำทั้งหมดเนี่ยก็จะไหลบ่าลงมารวมกันที่ตัวเมืองแล้วก็ไปลงที่คลองสายหลักนั่นก็คือคลองอู่ตะเภาที่ทำหน้าที่เหมือนท่อระบายน้ำเส้นเลือดใหญ่ของเมืองเลยค่ะจากนั้นคลองนี้ก็จะระบายน้ำทั้งหมดออกไปที่ทะเลสาบสงขลาอีกทีพูดง่ายๆก็คือโดยธรรมชาติแล้วหาดใหญ่เป็นเมืองที่ถูกสร้างมาเพื่อรองรับน้ำเลยล่ะค่ะโอเคพอเราเข้าใจแล้วว่าหาดใหญ่มีความเสี่ยงพื้นฐานยังไงทีนี้มาถึงจุดที่เรียกว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยค่ะเพราะมันมีปรากฏการณ์ทางอากาศที่มันผิดปกติมากๆเกิดขึ้นแล้วมันก็เปลี่ยนความเสี่ยงที่ปกติพอจะรับมือไหวเนี่ยให้กลายเป็นมหันตภัยไปเลยคือมันเหมือนเป็นพายุที่สมบูรณ์แบบเลยค่ะเพราะว่ามันมีปัจจัยโหดๆ2 อย่างมาเจอกันพอดีอย่างแรกเลยเราอยู่ในช่วงของลานีญาพูดง่ายๆก็คือน้ำทะเลมันอุ่นกว่าปกติมันก็เลยระเหยกลายเป็นเมฆเป็นฝนได้เยอะกว่าเดิมอันนี้คือตัวตั้งต้นเลยแต่ที่มาซ้ำเติมให้มันเลวร้ายสุดๆไปเลยก็คือปัจจัยที่2ค่ะนั่นคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าฝนตกแช่บางคนก็เรียกว่าเรนบอมเลยนะคือนึกภาพกลุ่มเมฆฝนก้อนใหญ่ๆที่มันไม่ยอมเคลื่อนที่ไปไหนแต่กลับหยุดนิ่งแล้วก็เทน้ำทั้งหมดโครมลงมาที่หาดใหญ่ที่เดียวแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยค่ะมาดูตัวเลขกันจะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะปกติแล้วเนี่ยที่เราเรียกว่าฝนตกหนักมากเนี่ยเกณฑ์มันอยู่ที่ประมาณ90มิลลิเมตรทีนี้ย้อนไปตอนน้ำท่วมใหญ่ปี53ที่ว่าหนักๆแล้ววันที่ตกหนักสุดคือ301มิลลิเมตรแต่ครั้งนี้รู้ไหมคะว่าเท่าไหร่วันที่พีคที่สุดวันเดียววัดได้359.6มิลลิเมตรคือมันมากกว่าเกณฑ์ที่เรียกว่าหนักมากถึง4เท่าแล้วก็ยังทำลายสถิติเดิมของปี53ไปอีกมันหนักขนาดนั้นเลยค่ะแล้วเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะคะในขณะที่น้ำฝนมหาศาลขนาดนั้นกำลังพยายามจะระบายออกจากเมืองมันดันมาเจอกับอีก1ด่านค่ะนั่นก็คือภาวะน้ำทะเลหนุนสูงพอดีเป๊ะในทะเลสาบสงขลาลองนึกภาพนะคะเหมือนเรามีน้ำเต็มท่อแล้วปลายท่อโดนเอาอะไรมาอุดไว้น้ำมันก็ระบายออกไปไม่ได้สถานการณ์ตอนนั้นก็เป็นแบบนั้นเลยค่ะ
เอาละค่ะที่เราคุยกันไปทั้งหมดนั่นคือปัจจัยทางธรรมชาตินะคะแต่หายนะครั้งนี้มันไม่ได้มีแค่นั้นค่ะมันมีเรื่องของการจัดการของมนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยคำถามก็คือในเมื่อรู้ว่าพายุกำลังจะมารู้ว่ามีความเสี่ยงแล้วทำไมการรับมือถึงดูเหมือนจะผิดพลาดไปหมดใช่ค่ะนี่คือคำถามที่คาใจคนทั้งประเทศเลยก็ในเมื่อกรมอุตุก็เตือนแล้วเตือนล่วงหน้ามาตั้งหลายวันแล้วทำไมคนส่วนใหญ่ถึงยังติดอยู่ในเมืองทำไมอพยพหนีออกมาไม่ทันมันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้นกันแน่คะและนี่คือคำตอบที่น่าตกใจมากค่ะสาเหตุหลักเลยก็คือระบบเตือนภัยน้ำท่วมของหาดใหญ่ที่เรามีอยู่เนี่ยมันถูกออกแบบมาให้คอยจับตาดูลำน้ำสายหลักคือรอวัดระดับน้ำที่ไหลมาจากต้นน้ำแต่ไอ้เจ้าเรนบอมหรือระเบิดฝนครั้งนี้มันไม่ได้มาจากต้นน้ำค่ะแต่มันตกลงมากลางหัวกลางเมืองหาดใหญ่โดยตรงเลยเรามาลองไล่ไทม์ไลน์กันดูนะคะจะได้เห็นภาพความสับสนที่เกิดขึ้นคือช่วงค่ำเนี่ยฝนมันเริ่มตกหนักมากๆแถวเขาคอหงที่อยู่ติดกับเมืองเลยแต่ระบบเตือนภัยหลักที่ไปวัดน้ำในคลองร.1ซึ่งรับน้ำมาจากที่อื่นมันยังบอกว่าระดับน้ำปกติธงเตือนภัยก็เลยยังเป็นสีเขียวอยู่ทุกคนก็เลยยังชะล่าใจแต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นมวลน้ำก้อนมหึมาที่มันสะสมอยู่บนเขาคอหงเนี่ยมันไหลทะลักลงมาที่กลางเมืองแบบกระทันหันเลยค่ะกว่าที่เจ้าหน้าที่จะรู้ตัวแล้วเปลี่ยนเป็นธงแดงสั่งอพยพมันก็สายไปแล้วตอนนั้นน้ำก็เชี่ยวและแรงจนหนีไปไหนไม่ได้แล้วค่ะนี่เป็นเสียงจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริงๆนะคะเขาเล่าว่าตอนที่ธงแดงถูกยกขึ้นกระแสน้ำก็แรงเกินกว่าจะหนีออกมาได้แล้วมันทำให้เราเห็นภาพเลยว่าการเตือนภัยที่ช้าไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงมันหมายถึงความเป็นความตายได้เลยมันเปลี่ยนจากสถานการณ์ที่ยังพอหนีได้ให้กลายเป็นกับดักที่อันตรายถึงชีวิตเพื่อให้เห็นภาพความแตกต่างที่ชัดเจนสุดๆนะฮะลองนึกถึงตอนน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพปี54ดูค่ะอันนั้นน่ะเป็นน้ำที่ค่อยๆขึ้นมาค่อยๆซึมเรามีเวลาเตรียมตัวกันเป็นวันเป็นสัปดาห์เลยแต่ของหาดใหญ่ครั้งนี้ไม่ใช่เลยค่ะมันคือน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากมาทีเดียวแบบตุ้มเดียวกระแสน้ำก็แรงมาเร็วมันเลยทำให้การรับมือแบบที่เราคุ้นเคยหรือการอพยพมันทำแทบไม่ได้เลยค่ะเอาละค่ะหลังจากที่เราไล่เรียงกันมาทั้งหมดแล้วตอนนี้เรามาสรุปบทเรียนสำคัญจากมหาอุทกภัยครั้งนี้กันดีกว่าว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างที่พอมาเจอกันปุ๊บก็กลายเป็นโศกนาฏกรรมครั้งประวัติศาสตร์แบบนี้ได้จะเห็นเลยว่าหายนะครั้งนี้มันไม่ได้มาจากสาเหตุเดียวจริงๆค่ะแต่มันเป็นการรวมตัวของทุกอย่างเลยเริ่มตั้งแต่ 1. ภูมิศาสตร์ที่เปราะบางอยู่แล้ว 2. สภาพอากาศที่มันรุนแรงแบบสุดขั้ว 3. ระบบเตือนภัยที่ดันมองไม่เห็นภัยที่มาผิดทิศผิดทาง 4. โครงสร้างพื้นฐานอย่างระบบระบายน้ำที่รับไม่ไหวและสุดท้าย 5. การตอบสนองในภาวะวิกฤตที่อาจจะสับสนและช้าเกินไปในช่วงเวลาที่ทุกนาทีมีค่าเท่ากับชีวิตคนเลยค่ะและสุดท้ายนี่คือคำถามที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคิดกันค่ะเหตุการณ์ที่หาดใหญ่ครั้งนี้มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนที่ดังมากๆเลยนะคะว่าภัยธรรมชาติในยุคนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วมันทั้งรุนแรงขึ้นและคาดเดายากขึ้นบทเรียนที่เจ็บปวดครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่ของคนหาดใหญ่เท่านั้นแต่เป็นบทเรียนของพวกเราทุกคนของทุกเมืองที่ต้องกลับมาถามตัวเองอย่างจริงจังว่าเมืองของเราพร้อมสำหรับภัยพิบัติครั้งต่อไปแล้วหรือยังคะ